วันนี้เป็นวันที่พิเศษหน่อยนะฮะเนื่องจากผมมีไกด์ส่วนตัวพาเที่ยวน้องเขาจะเป็นไกด์อาสานะครับคือไม่ใช่เป็นไกด์มืออาชีพไกด์ทัวร์นี่ก็คือจะเป็นแบบยืดหยุ่นพอสมควรแต่ผมไม่ได้ขอไปพวกพิพิธภัณฑ์หรือวัดพวกผมเคยไปมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือขอเป็นสตรีทฟู้ดแล้วกันน้องเขาก็พาผมตะเวนกินนะครับก็คือเดินทั่วเห็นอะไรก็ลองชิมอันนั้นแต่ว่าจะต้องเป็นอาหารพื้นเมืองนะฮะไม่ได้เป็นพวกอาหารนานาชาติหรือพวกอาหารโหลทั่วไปเช่นบันมี่เฟออะไรแบบนั้นค่อนข้างจะโหลธรรมดาเราไปกินเองได้ก็เลยอยากจะกินอะไรที่เรายังไม่เคยชิมมาก่อนหรือว่าเราไม่รู้จักในฐานะที่เป็นชาวต่างชาติที่นี่โอเคเราก็เริ่มเดินจากตรงโบสถ์นะครับผมเจอน้องที่โบสถ์แล้วก็เดินทั่วก็เห็นแม่ค้าขายของอยู่ริมทางนะฮะก็คือจะใช้สะพายผมไม่รู้เรียกว่าอะไรสมัยก่อนเด็กๆผมเคยเห็นที่ไทยแต่ปัจจุบันก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะฮะแม่ค้าก็คือขายอาหารคล้ายๆกับเป็นไข่เจียวผสมผักคล้ายๆกับเรียกว่าอะไรอะชาอมบ้านเราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะแต่ว่าไม่ถึงกับรสชาติเหมือนชาอมมันจะเผ็ดเปรี้ยวๆนะฮะก็คือกินกับน้ำจิ้มนี่นะครับก็คืออาหารอันนี้ผมลืมชื่อละผมไม่แน่ใจชื่อในเวียดนามที่เขาเรียกอาหารจานนี้ว่าอะไรเป็นไข่เจียวนั่นแหละแต่ผสมผักทั่วไปก็อร่อยนะรสชาติมันจะออกเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดผมไม่เคยเห็นอาหารจานนี้ที่ภัตตาคารหรือว่าคนขายนะก็คือเพิ่งเคยลองชิมตามริมทางคนเวียดนามส่วนใหญ่เขาจะนิยมกินอาหารริมทางนะก็เหมือนกับคนกรุงเทพบ้านเราส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยกล้านะครับเพราะว่าเนื่องจากผมไม่รู้ว่าเขาขายอะไรแล้วก็แม่ค้าก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็พูดเวียดนามไม่ได้ก็ไม่รู้เขาขายอะไรกันแล้วอีกอย่างก็คือเขาไม่ได้ระบุราคาว่าเท่าไหร่แต่เท่าที่ผมกินมื้อนี้ราคาถูกมากเลยราคาประมาณ20,000ดองเองนะฮะถูกมากเลยฮะแม่ค้าก็คือไม่ได้ปักหลักอยู่ที่เดิมนะฮะก็คือจะเดินตะเวนไปทั่วนะครับแต่ว่าถ้าวันไหนมีเทศกิจมาก็ไปที่อื่นแม่ค้าเป็นคนยิ้มแย้มนะฮะมีความเป็นมิตรมากเลยฮะผมไม่ได้สังเกตตอนนั้นว่าแม่ค้าทำอะไรอยู่เพราะผมมัวแต่คุยกับไกด์เดี๋ยวขอเล่าเรื่องไกด์นิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากน้องเขาเป็นไกด์อาสาใช่ไหมน้องเขาก็เป็นนักศึกษาด้วยน้องเขาเป็นเด็กต่างจังหวัดนะฮะไม่ได้โตหรือว่าใช้ชีวิตที่ฮานอยน้องเขาย้ายมาฮานอยเพราะต้องเรียนมหาวิทยาลัยที่นี่น้องเขาเรียนคณะนิเทศนะฮะอายุ21 ปีน้องเขาก็พักอาศัยอยู่กับเพื่อนเท่าที่สังเกตนั้นคนเวียดนามส่วนใหญ่เขาถ้ามาจากต่างจังหวัดใช่ไหมไม่ว่าจะมาเรียนหรือว่ามาทำงานส่วนไหนก็คือจะแชร์ห้องกับเพื่อนส่วนใหญ่จะน้อยมากที่จะพักอยู่คนเดียวกินเสร็จแล้วก็เราก็ไปเดินเล่นกันน้องเขาก็พาไปกินขนมเท่าที่จำได้น่าจะไปที่ร้านขนมแหละก็เดินจากตรงนั้นมาเราอยู่ในบริเวณตรงใกล้ๆกับทะเลสาบหวนกิมนะฮะไม่ไกลมากก็อยู่กับโบสถ์เซนต์โจเซฟก็เดินมาถึงที่นี่จะมีร้านคาเฟ่ค่อนข้างจะเยอะนะส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นมานั่งดื่มนั่งถ่ายรูปกันที่นี่ตอนกลางคืนสังเกตว่าร้านกาแฟกลางวันจะไม่ค่อยมีคนส่วนใหญ่คนเวียดนามจะนิยมออกมากลางคืนจุดประสงค์ที่ชอบไปนั่งร้านกาแฟก็คือพบปะเพื่อนฝูงแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ราคาค่อนข้างจะถูกด้วยแล้วก็ชอบไปถ่ายพวก TikTok อะไรแบบนั้นถ่ายรูปสาวๆส่วนใหญ่จะเน้นตรงนั้นพวกคาเฟ่เขาตกแต่งแต่ละที่ค่อนข้างจะออกแนวเก๋ไก๋ความสวยงามก็เลยดึงดูดคนที่มานั่งถ่ายรูปในร้าน
ก็คล้ายๆกับที่ไทยส่วนใหญ่ ราคากาแฟเท่าที่ผมสังเกตที่นี่ไม่ได้สูงมากแล้วแต่ร้านเนี่ยถ้าร้านตกแต่งสวยก็ราคาสูงหน่อยส่วนไหนก็ไม่เกิน60,000หรือว่า80,000ผมเคยพักอยู่ย่านนี้นะฮะย่านนี้ก็จะมีร้านค้าเยอะแต่ว่าผมไม่ได้ชิมหมดรอบนี้กลับมาที่นี่สังเกตว่าไม่ค่อยมีคนนั่งอยู่บนทางเท้าแล้วเหมือนกับเขามีกฎห้ามวางโต๊ะวางของไว้บนทางเท้าโอเคนี่ก็คือร้านขนมนะครับร้านขนมคล้ายๆกับเป็นพวกน้ำแข็งแล้วก็ใส่พวกเฉาก๊วยอะไรที่บ้านเราอ่ะเหมือนที่เยาวราชอ่ะก็เคยมีผมก็เคยกินแต่ว่านี่เป็นเวอร์ชั่นเวียดนามที่นี่ราคาไม่สูงมากถูกมากจานละประมาณ40 บาทไม่เกิน50 บาทร้านนี้ผมเคยเดินผ่านนะคนเยอะมากตอนกลางคืนเนื่องจากคนเยอะผมก็สั่งไม่เป็นไงแล้วก็กลัวแบบไม่มีที่นั่งเลยผมก็ไม่ได้ลองชิมแต่ว่าวันนี้ได้มีโอกาสลองกินแล้วพวกเนื่องจากมีไกด์พามาผมก็เลยสั่งอันที่ผมเคยกินที่อันที่ผมคุ้นเคยว่ามันคืออะไรอย่างเช่นเฉาก๊วยผมก็รู้ว่าคือเฉาก๊วยก็สั่งอันนั้นแล้วน้องเขาก็สั่งอันที่มีรูปอันใหญ่เลยจานของน้องอร่อยนะฮะจานของผมก็ธรรมดาเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะสั่งอะไรที่ผมไม่รู้คืออะไรเช่นส่วนใหญ่ในเมนูก็คือมีแต่ภาษาเวียดนามไม่มีภาษาอังกฤษแม้ว่าเราใช้แอปแปลเขาก็ไม่ได้ระบุว่ามันคืออะไรเพราะเป็นชื่อของเมนูวันนั้นส่วนนี้ก็คือเจ้าของร้านนะฮะเดินเก็บเงินไว้ข้างนอกก็คือจ่ายไปทั้งหมดก็70,000เนาะก็คือจานละ35,000แล้วก็คือจะมี2ร้านนะฮะกินจ่ายเงินเสร็จไปสั่งที่ร้านเป็นร้านใหญ่นะฮะแล้วก็มานั่งร้านรองก็คือร้านนี้นะฮะเขาจะขยายมาร้านที่2ก็คือแต่ที่นี่จะไม่ได้ขายนะฮะคือให้ลูกค้าจากร้านนั้นมานั่งผมสั่งก็คือเป็นแก้วเฉาก๊วย ของผมไม่ค่อยอร่อยนะแต่ของน้องฮาน่าจะอร่อยอ่ะ ข้อดีของขนมที่เวียดนามคือไม่หวานมากเลยก็คือหวานปานกลางไม่ถึงกับหวานมากหวานบาดคอเหมือนที่ไทยนะแต่ที่ไทยผมก็กินไม่หมดนะถ้าหวานมากแต่ที่นี่ก็ถือว่าโอเคมากเลยไม่มีความหวานอยู่แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบกินหวานก็ไม่น่าจะเหมาะแต่เหมาะกับคนที่ชอบหวานน้อยอย่างผมก็ชอบหวานน้อยกินไปเรื่อยๆนะฮะน้องก็ให้ผมลองชิมของน้องว่าคืออะไรของน้องก็คือตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นเต้าหู้กินเข้าไปแล้วมันก็คือเป็นนมผสมชีสนะฮะโคตรอร่อยเลยอย่างที่ไทยผมยังไม่เคยเห็นมีเมนูอันนี้ขายอยู่นะฮะก็คือเห็นที่เวียดนามก็ผมก็ลองจิกน้องเข้าไปชิ้นหนึ่งดูว่าคืออะไร กินเข้าไปแล้วโอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะสำหรับคนที่ชอบชีสกับนมนะฮะอร่อยมากเลยมีหน้าล่ะเป็นเมนูแนะนำของร้านเขาตอนแรกผมก็ไม่รู้คืออะไรก็เลยไม่ได้สั่งตามน้องเขาหลังจากวันนี้วันรุ่งขึ้นผมก็มากินเองเลย มากินอีกรอบหนึ่งเพราะผมก็ชอบชีสกับชอบนมมันก็เลยชิมเขาใส่น้ำตาลไม่เยอะนะไม่ถึงกับหวานมากเลยร้านนี้ก็คือจะจ่ายก่อนกินนะฮะเพราะว่าร้านที่ให้ลูกค้านั่งรับประทานจะอยู่ห่างจากร้านแรกไหมหลังจากนั้นน้องเขาบอกว่าจะพาเราไปกินพิซซ่าเวียดนามเนื่องจากพิซซ่าเวียดนามผมเคยกินมาหลายรอบแล้วก็คือไม่ได้รู้สึกว่ามันตื่นเต้นตรงไหนส่วนไหนถ้าเป็นพิซซ่าแบบ
สไตล์เวียดนามแนะนำให้กินก็คือที่ดาลักนะฮะผมเคยไปกินที่นั่นนะส่วนไหนรสชาติก็คล้ายๆกันหมดแหละ แต่แถวนี้ก็มีนะครับแต่ว่าปีนี้เนื่องจากเขาไม่ให้นั่งบนทางเท้าใช่ไหมก็คือที่นั่งมันจะน้อยลงมันจะแคบลงก็คือให้ทุกคนไปนั่งอยู่ในร้านแต่ร้านเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะจะเล็กที่นั่งได้ก็คือนั่งอยู่หน้าร้านแหละเขาจัดระเบียบบนทางเท้าไงก็คือไม่ให้เอาวางของมากั้นไว้สงสัยเขาแบบกลัวคนต่างชาติไม่มีเดินอะไรแบบเดินไม่ได้มั้งอะไรแบบผมก็อยู่ผมก็คิดนะว่าทำไมเขาต้องแบบเอาของมาไว้บนทางเท้าด้วยอะไรแบบนั้นทำให้คนเดินไม่ได้สุดท้ายก็เอาจริงเอาจังนะเริ่มจัดระเบียบเราก็เดินชมเดินหาร้านไปส่วนไหนดูก็เป็นร้านทั่วไปนะขายเฝออาหารตามสั่งแล้วก็อาหารตะก็คือมันไม่ใช่อาหารเรียกว่าอาหารแท้ของเวียดนามไงแล้วก็เดินผ่านพวกบางอย่างก็คือมาจากไต้หวันใช่ไหมก็มีพวกอาหารไต้หวันอาหารจีนมาผสมกันก็กลายเป็นอาหารแบบนั้นออกมาส่วนร้านถัดไปก็น่าสนใจนะเราไปกินผัดเฝอมันไม่ใช่เฝอแบบที่มันใส่ในน้ำซุปที่คนไทยส่วนใหญ่เห็นกันก็คือเหมือนผัดแค่ผัดไทยนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ใช่เส้นผัดไทยมันเป็นเส้นเฝอผัดกับเนื้อวัวคนเวียดนามชอบกินเนื้อวัวด้วยนะมีไก่กับหมู3อย่างเป็นอะไรที่นิยมสำหรับคนเวียดนามเนื้อวัวที่นี่ผมแปลกใจก็คือไม่ได้แพงเลยไม่ได้แพงเท่าที่ไทยราคาค่อนข้างจะสูงสำหรับเนื้อวัวแต่ที่นี่จะแพงเฉพาะอาหารทะเลมั้งแต่เนื่องจากผมไม่ค่อยกินอาหารทะเลนะก็คือผมไม่ทราบราคาจริงๆอาหารทะเลเท่าไหร่คือสั่งแบบมีเฉพาะร้านนี้ก็คือเป็นอาหารผัดราคาก็ 60,000 ดองนะเนื่องจากเรากินวันนี้จะกินหลายอย่างใช่ไหมเราก็สั่งจานหนึ่งมาแชร์กันแม่ค้าก็ใจดีนะชวนคุยอะไรด้วยคุยแบบคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแหละก็คือผ่านไกด์อะ ไกด์ก็อาสาเป็นล่ามเอาถ้ายิ่งที่เวียดนามยิ่งดึกยิ่งเย็นแต่ละร้านคนจะเยอะขึ้นเนื่องจากคนเลิกงานเลิกเรียนก็คือจะเริ่มจะไปเข้าคาเฟ่ไม่ก็ไปร้านอาหารต่างๆเท่าที่สังเกตก็คือคนเวียดนามไม่ค่อยชอบทำอาหารที่บ้านนะกินข้างนอกมันง่ายแล้วก็มันถูกมันก็สะดวกกว่าแล้วก็อาหารที่เราสั่งชื่อว่าแบบนะผมจำไม่ได้เหมือนกัน ตอนแรกก็เราคุยกันอยู่ว่าจะกินอาหารไก่หมูหรือว่าเนื้อสุดท้ายก็สั่งเนื้อนะก็สั่งไปจานหนึ่งอยู่ที่เวียดนามสามารถที่จะนั่งโต๊ะรวมกับคนอื่นได้ครับแบบไม่ต้องหาแบบที่ว่างเลยเว้นแต่ถ้าเป็นภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารหรูแบบต้องนั่งแยกกันเพราะว่าเวลาเขาเช็คบิลก็คือโต๊ะใครโต๊ะมันแต่ที่นี่นั่งรวมกันไม่มีปัญหาอะไรเป็นร้านตามสั่งชื่อนี้แปลเป็นภาษาไทยเรียกว่าผัดเฝอเนื้อวัวแต่ภาษาเวียดนามจะมีอยู่3 คำถ้าเป็นชื่อเวียดนามนี่ผมจำไม่ค่อยได้ชื่อว่ามีสาวโบจำได้ละมีสาวโบถ้าจะให้ผมไปสั่งเองนี่ผมจำชื่อไม่ได้แน่นอนเลยก็ประมาณนี้นะแต่ว่ามันอร่อยมากเลยมันดูคล้ายกับเป็นอาหารผัดอาหารจีนแต่มันไม่ใช่ครับเป็นอาหารพื้นเมืองของเวียดนามแล้วก็เอาเส้นเฝอมาผัดแล้วก็ใส่ซีอิ๊วแล้วก็ใส่ผักแล้วก็ใส่เนื้อวัวกินแล้วกับน้องเขาอร่อยมากเลยมันเหนียวนุ่มๆเส้นปกติผมไม่ค่อยชอบกินเฝอกับน้ำซุปเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้จานนี้ผมแนะนำเลยอร่อยมากราคาไม่แพงด้วยถ้าใครอยากจะลองกินก็ลองเสิร์ชชื่อร้านนะฮะผมไม่แน่ใจว่าผมได้ถ่ายติดชื่อร้านหรือเปล่าเดี๋ยวลองกดดูว่ามีชื่อของร้านอยู่แถวใกล้เคียงไหมแล้วก็ลองหาใน Google Map ถ้าใครไม่รู้ว่าอาหารมื้อนี้อะไรก็คือเอา
คลิปอันนี้ไปให้ร้านเขาดูนะร้านเขาจะรู้ว่าเขามีขายไหมส่วนไหนก็มีแหละเพราะว่ามันเป็นอาหารปกติทั่วไปที่ทำให้มันแตกต่างจากร้านอื่นจริงก็มีส่วนคล้ายกับอาหารจีนนะเพราะว่าใส่พริกไทยเข้าไปด้วยI don't know, but this will be different because China will the noodle will be thinner. หลังกินเสร็จแล้วชำระเงินน้องเขาก็อาสาว่าน่าจะเอามอเตอร์ไซค์ออกมาขับเนื่องจากมอเตอร์ไซค์ของน้องจอดทิ้งไว้ที่โบสถ์นะครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาเดินมาไกลขนาดนี้สุดท้ายเราก็เดินกลับไปที่จุดนัดพบของเราเพื่อที่จะเอามอเตอร์ไซค์ไปขับเล่นน้องเขาก็พาผมขับรอบๆแถวทะเลสาบตะวันตกใกล้โรงแรมผมที่ผมพักอยู่แถวนั้นนะเนื่องจากแถวนั้นก็มีร้านอาหารหรูเยอะแล้วก็มีพวกคาเฟ่เยอะแล้วก็เดินกลับไปเดินย่อยอาหารน้องเขาก็เดินเก่งนะฮะก็คือเดินไม่ไกลมากก็คือเดินไปคุยไปแล้วก็ชมสถานที่ตึกสถาปัตยกรรมแล้วก็เล่าเรื่องประวัติของสถานที่ผมก็จำไม่ได้น้องเขาเล่าอะไร Like having for like 20 for counting to you as well is 27. เพื่อนๆสงสัยว่าทำไมผมต้องพากย์เสียงนะเนื่องจากวันนั้นผมไมโครโฟนแบตหมดนะครับแล้วก็ไม่ได้เก็บเสียงรอบข้างมันดังมากเลยแล้วก็น้องฮาน่าพูดอะไรนี่ไม่ได้เข้าไปในไมโครโฟนนะรวมทั้งเสียงของผมด้วยก็คือต้องกลับมาพากย์เสียงอีกทีเท่าที่จำได้น้องเขาก็เล่าเรื่องตอนเรียนอยู่มหาลัยก็คล้ายกับที่ไทยนะฮะก็คือเรียนกัน4 ปีพอดีเดินผ่านร้านนี้เกี่ยวกับการตกแต่งน้องเขาก็สนใจนะเนื่องจากน้องเขาเรียนนิเทศก็ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วระหว่างทางเดินกลับไปรู้สึกว่ารถไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แล้วก็เดินได้ชิวๆก็คือจราจรที่นั่นค่อนข้างจะไม่มีความแน่นอนนะแต่ถ้าใครพักอยู่ตรงหวนกิมรถเยอะแน่นอนเลยเข้าออกนี่ถ้าเป็นรถคันใหญ่นะมันจะยากหน่อยก่อนหน้านี้ผมพักอยู่แถวนั้นเนี่ยเนื่องจากเวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมถ้าเป็นนั่งรถคันใหญ่นี้ไม่สามารถที่จะเข้าซอยได้ผมก็เลยเลือกพักห่างออกจากที่นั่นที่มันติดถนนใหญ่หน่อยแล้วก็เวลาเดินทางจะนั่งแท็กซี่อะไรแบบนั้นจะสะดวกมอเตอร์ไซค์ก็เร็วก็สะดวกเนื่องจากบางครั้งฝนมันตกไงก็คือไม่ค่อยอยากนั่งมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่เราก็เดินแป๊บเดียวก็ใกล้ถึงแล้วที่โบสถ์โอเคเอามอเตอร์ไซค์แล้วนะฮะมอเตอร์ไซค์จะมีค่าจอดนะฮะปกติคือไม่ได้จอดฟรีนะเว้นแต่เราเข้าไปใช้บริการร้านอาหารจะเป็นที่จอดของทางร้านก็คือจะมีการจอดฟรีถ้าเราไปซื้อกาแฟหรือว่าไปรับประทานอาหารที่ร้านนั้นส่วนไหนเขาคิดค่าจอด 10,000 ถึง 15,000 ดองก็ประมาณ15 บาทถึง20 บาทแต่ไม่ได้แพงมากเลยครับอย่างช่วงที่ผมไปก็คือราคาน้ำมันมันค่อนข้างจะเพิ่มสูงขึ้นนะฮะแล้วก็คนเวียดนามแบบก็ยังทนขับมอเตอร์ไซค์ไปนะแม้แต่ราคามันจะสูงขึ้น ก็แนะนำให้น้องเอาแบบขับรถไฟฟ้าแต่รถไฟฟ้าข้อเสียอย่างคือมันไม่ได้เร็วมากไงไม่สามารถที่จะซิ่งได้เร็ว เหมือนกับเท่าที่ผมทราบข่าวนะถ้าขับรถไฟฟ้าไม่เกิน500ซีซีหรือเปล่าไม่ใช่อ่ะอันนั้นมันมอเตอร์ไซค์น้ำมันนี่ถ้าไม่เกิน500ความเร็วไม่เกิน500จะไม่ต้องมีใบขับขี่เท่าที่ผมสอบถามมานะจริงเท็จแค่ไหนผมไม่รู้ว่าต้องไปสอบถามเข้าไปค้นในอินเทอร์เน็ตว่ายังไงเพราะผมขับรถไม่เป็นอยู่แล้วอะยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์นี่ขับไม่เป็นอ่ะอย่างเวียดนามบางสถานที่ถ้าไปแถวนอกเมืองชานเมืองคือไม่มีรถสาธารณะอย่างที่
ดานังพวกฮอยอันอะไรแบบนั้นเนี่ยก็คือต้องมีรถยนต์ส่วนตัวรถมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนั้นเวลาไปไหนมาไหนมันจะสะดวกแต่เนื่องจากกฎที่เวียดนามกฎจราจรมันเข้มขึ้นใช่ไหมถ้าเขารู้ว่าเราเป็นชาวต่างชาติก็จะขอเรียกดูทั้งใบขับขี่กับพาสปอร์ตส่วนเรื่องที่ถ้าความเร็วต่ำกว่า500 cc นี่ไม่ต้องใช้ใบขับขี่ผมไม่แน่ใจตรงนี้นะฮะเดี๋ยวลองไปทำกันบ้านดูถ้าใครอยากจะเช่ามอเตอร์ไซค์ที่เวียดนามขนาดผมนั่งมอเตอร์ไซค์บางครั้งก็รถติดตรงย่านหวนกิมที่นี่นะฮะที่นี่ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละส่วนใหญ่ก็นักท่องเที่ยวมาอยู่กันแล้วก็เป็นร้านค้าถ้าเป็นคนเวียดนามแท้ก็ไม่ค่อยชอบอยู่แถวนี้เท่าไหร่เนื่องจากมันไปไหนมาไหนมันไม่ค่อยสะดวกแล้วก็คนก็เยอะด้วยน้องเขาก็กำลังจะขับพาเราไปที่ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งน้องเขาบอกว่าถ้าโดนปรับนี่จะปรับราคาประมาณ 50,000ไม่ใช่ 50,000เนี่ยเป็น5 ล้านดองหรือเปล่าใช่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกหรือว่าไม่มีใบขับขี่ถ้าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนี่จะโดนจับทุกคนเลยตำรวจที่นี่ไม่ค่อยละเว้นเท่าไหร่นะ ถ้าไม่มีหมวกก็5 ล้านดองก็ประมาณ 5-6 พันบาทถ้าไม่มีใบขับขี่ก็ร้ายแรงหน่อยนะฮะ10 ล้านดองก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะฮะถ้าใครอยากจะลองขับมอเตอร์ไซค์ที่เวียดนามก็ต้องทำตามกฎจราจรนะเว้นแต่ถ้าอยากจะลองขับจักรยานก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเป็นผมก็ไม่กล้าขับจักรยานหรอกไม่กล้าขี่จักรยานสภาพถนนที่นี่แบบขนาดข้ามถนนยังเสียวเลยระหว่างทางก็เดิมชมสถานที่น้องเขาอธิบายว่าที่นี่คืออะไรที่ไหนเดี๋ยวไว้วันหลังผมจะมาที่นี่เพราะผมนั่งรถผ่านก็เห็นที่นี่ประจำเลยที่นี่ก็เป็นใกล้ถึงทะเลสาบตะวันตกแล้วขับออกมาก็รถถนนมันกว้างใช่ไหมรถก็ทยอยน้อยลงแต่เท่าที่ดูเขาก็ดีขึ้นนะเรื่องจอดตามไฟจราจรก็มีระเบียบมากขึ้นเนื่องจากเขาติดตั้งกล้อง AI ในการตรวจจับเหมือนกับถ้าใครไม่ได้ใส่หมวกขับฝ่าไฟแดงหรือว่าขับรถขึ้นไปทางเท้าอะไรแบบนั้นเนี่ยคือไอตัวกล้อง AI ก็คือจะโดนสแกนใบหน้าแล้วก็ตำรวจก็จะติดต่อจะโทรไปหาเลย เพราะว่าเวียดนามก็เป็นคอมมิวนิสต์นะค่อนข้างจะเวลาเขาทำอะไรก็จริงจังแล้วก็น้องก็เล่าให้ฟังว่าปีที่แล้วก็ที่นี่มีฉลองครบรอบการปลดครองหรือเปล่าปกครองใช่ปกครองประเทศเวียดนามแล้วก็คนจากทั่วโลกไม่ใช่ทั่วโลกทั่วประเทศเวียดนามก็คือมาเฝ้ามาดูการเดินขบวนของทหารทำไมเขายอมลงทุนมาค้างคืนเพื่อที่จะดูเนื่องจากเขามี10 ปีละครั้งเท่านั้นถ้าใครพลาดงานฉลองก็คือต้องรออีก10 ปีรอตั้งแต่ลูกเกิดจนถึงลูกอายุ10 ขวบเลยถึงจะมีนะก็คือไม่มีใครอยากพลาดตรงนั้นแล้วก็ถนนก็เป็นอัมพาตเลยไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้เหมือนฉลองที่ฮานอยแล้วก็ฝั่งโฮจิมินห์ด้วยฉลองทั่วประเทศเวียดนามแหละแล้วก็ถึงวันชาติใช่ไหมจะฉลองทุกๆเดือนไหนนะผมจำไม่ได้ละเหมือนเดือน11หรือเปล่าเดือนพฤศจิกามั้งเขาจะปิดถนนใช่แล้วก็รถผ่านเข้าออกไม่ได้ถ้าใครพักอยู่ตรงใจกลางตรงที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆเขาจะปิดถนนเลยแม้แต่มอเตอร์ไซค์ก็เข้าไม่ได้แล้วก็ถ้าคุณจะเข้าไปในโรงแรมใช่ไหมคุณก็ต้องลากกระเป๋าไปเองถ้าใครไม่ได้พักอยู่ข้างในตำรวจก็ไม่ให้เข้าอะไรแบบนั้นใช่ก็ต้องดูวันดีๆด้วยดีที่สุดก็คือ
เวลาจะไปเที่ยวเวียดนามใช่ไหมอย่าไปช่วงที่เขาฉลองวันชาติเวียดนามแล้วก็วันปีใหม่ของเวียดนามก็คือแทดก็คือจุกจีนนั่นแหละจุกจีนของไทยเป็นวันเวลาเดียวกันแต่ว่าของเวียดนามจะฉลองเป็นสัปดาห์เลยนะฮะจะหยุดเป็นอาทิตย์เลยอะคนก็จะกลับต่างจังหวัดไปหมดร้านค้านี่ปิดหมดเลยไม่มีกิจกรรมอะไรเลยก็คืออย่าไปเที่ยวช่วงนั้นจะไม่มีอะไรดูน้องเขาก็ขับหลงทางอยู่นะเพราะดูแต่ GPS ร้านที่เราจะไปเป็นร้านที่ผมเห็นอยู่ทั่วทุกเวียดนามชื่อว่า P อะไรสักอย่างนะที่เขาขายเป็นชาผสมกับพวกน้ำนมข้าวผมเคยกินที่ดาลักอร่อยมากเลยครับแล้วก็ที่ฮานอยก็มีนะมีแบบทุกที่เลยมันเป็นร้านแฟรนไชส์แล้วก็ร้านจะเต็มลูกค้าจะเต็มตลอดเลยถ้าไปช่วงเย็นนะอย่างวันนั้นที่ผมไปก็คือ2 ทุ่มนะผมไปกับน้องเขาก็เวลา2 ทุ่มไปถึงร้านนี่คนเต็มเลยแล้วก็พนักงานบอกว่ารอคิว40 นาที รอคิวไม่ไหวหรอกถ้าใครไม่มีกิจกรรมอะไรก็แนะนำไหมนั่งมอเตอร์ไซค์ชมวิวไปก็ไปหาไกด์ส่วนตัวที่มีมอเตอร์ไซค์ขับพาชมวิวไปทั่วสัมผัสลมหนาวเพราะตอนนั้นที่ผมไปก็มีนาใช่ไหมก็ยังหนาวอยู่นะก็ฝิ่นดีนะก็ได้แบบรู้สึกหนาวเย็นส่วนไหนที่ไปก็ผมก็เคยเดินผ่านหมดแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ประวัติของที่นั่นเท่าไหร่อย่างประวัติศาสตร์นี่ก็ไม่เคยสนใจนะก็สนใจแต่ของกินอย่างเดียว สนใจชมสถานที่เป็นอะไรยังไงใช่ก็ที่นี่ก็ดูสวยอีกแบบนะสวยเฉพาะกลางคืนนะกลางวันเขาไม่ได้เปิดไฟความสวยงามอะไรแบบนี้ฝั่งขวามือที่เห็นมันไม่ใช่ทะเลสาบมันเป็นเรียกว่าเป็นบ่ออันเล็กไม่ได้ใหญ่มากส่วนทางซ้ายมือจะเป็นทะเลสาบเลยเบิ่มเทิ่มเลยคนชอบมาขับมอเตอร์ไซค์กลางคืนรอบๆเท่าที่ฟังคนเวียดนามเล่าคือเวลาสภาพจิตใจไม่ดีอะไรรู้สึกเศร้าท้อแท้ก็จะขับมอเตอร์ไซค์ออกมาวนรอบทะเลสาบเทโฮนะฮะเทโซหรือเทโฮนี่ผมจำไม่ได้แล้วแต่เนื่องจากปัจจุบันราคาน้ำมันแพงขึ้นนะก็เลยทำแบบนั้นไม่ได้แล้วนะเว้นแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าหรือว่าจักรยานก็ทำได้ รอบๆก็มีพวกร้านอาหารเยอะแล้วก็รวมทั้งมีร้านอาหารไทยด้วยผมก็ตั้งใจจะไปกินร้านอาหารไทยแต่เนื่องจากเวลาจำกัดนะแล้วก็ถ้าไปมันก็ไกลด้วยจากโรงแรมผมเลยไม่ได้ตัดสินใจไปเดี๋ยวไว้รอบหน้าค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งแต่ถ้าใครไม่ชอบความวุ่นวายใจกลางเมืองผมแนะนำมาพักแถวนี้นะลองดูในแผนที่ Google Map นะฮะที่มันมีไอตัวทะเลสาบอันเบลิ่มเทิ่มเลยนั่นเนี่ยอยู่รอบๆนั้นแต่แนะนำให้พักฝั่งใต้จะดีกว่าเวลาเดินไปไหนมาไหนมันจะสะดวกมันก็ไม่ห่างกันมากเลยถ้าทางเหนือหรือว่าทางฝั่งตะวันตกนี่ค่อนข้างจะเงียบเหงาหน่อยน้องเขาก็พาผมขับวนไปรอบๆนะฮะ บางครั้งก็น้องเขาก็หลงทางแหละปกติก็ไม่ค่อยขับมอเตอร์ไซค์พาลูกค้าออกมาแบบนี้ผมก็ถือว่าเป็นอภิสิทธิ์ชนนั้นน้องเขายอมเอามอเตอร์ไซค์พาผมไปเที่ยวอะไรแบบนี้ ถือว่าสนุกมากเลยวันนั้นถึงแล้วนะฮะหาที่จอดรถน้องเขาบอกว่าที่นี่มันป๊อปปูล่ามากเลยร้านนี้เขาดังนะขายเรื่องกาแฟเดี๋ยวไปลองดูรสชาติเป็นยังไงรู้สึกวัยรุ่นมาเยอะเลย Em
tưởng là không được để. I hope nobody steal this. No, it's okay. You put here? Yeah, put here. Okay. Khóa cổ chị nhé. Alright. Trên này anh ơi. Không cần vé đâu đúng không ạ? Không rồi. Okay. Khóa cổ dưới là được. Ok. Okay. Alright. ร้านแรกที่เราไปก็คือร้านฟีล่านะฮะร้านฟีล่าเป็นร้านที่ดังมากในเวียดนามตามที่ตะกี้ผมเล่ามาก็คือจะเป็นขายพวกชาผสมกับน้ำนมข้าวนะผมไม่แน่ใจที่มีกาแฟไหมแต่ที่ดารักเท่าที่ผมเห็นไม่มีกาแฟนะฮะแต่ว่าถ้ามีเครื่องชงกาแฟก็น่าจะมีเมนูกาแฟแหละแต่ก็คนเวียดนามเขาชอบดื่มเจ้านี้กันแต่ก็เห็นอยู่คนต่อคิวเยอะนะร้านก็เต็มด้วยนะแล้วก็น้องก็ไปถามพนักงานว่านานไหมก็เกือบ40นาทีกว่าจะได้ดื่มก็เลยสุดท้ายก็แบบไปที่อื่นดีกว่า แต่ถ้าใครจริงใครมาเวียดนามครั้งแรกก็ลองมาใช้บริการร้านนี้ดูร้านชื่อว่าฟีล่าลองดูที่มันป้ายข้างนอกร้านนะผมไม่แน่ใจผมถ่ายติดป้ายมาหรือเปล่าร้านต่อไปก็คือเป็นร้านทั่วไปนะฮะเป็นร้านพวกขายกาแฟน้ำผลไม้ต่างๆก็คืออยู่ในสถานที่เดียวกันถ้ามองจากข้างนอกแบบไม่ได้เห็นป้ายร้านผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพวกร้านขายน้ำดื่มนะครับอาจจะนึกว่าเป็นอาคารทั่วไปที่นี่เหมือนกับเป็นกึ่งสวนสาธารณะมีคนมาออกกำลังกายมาเต้นมาทำกิจกรรมตอนกลางคืนจะเยอะถ้าผมมาเองผมก็ไม่คิดว่าจะมาแถวนี้เพราะผมไม่รู้มาทำอะไรที่นี่แต่เท่าที่ดูก็โอเคเลยกลางคืนมานั่งเล่นได้บริเวณนี้มานั่งดื่มนั่งคุยกับเพื่อนสังสรรค์กันส่วนร้านนี้ก็เป็นร้านขายน้ำก็เห็นป้าลงเต้นอยู่เหมือนกันเหมือนที่แถวสวนลุมเลยเต้นอะไรสักอย่างนะส่วนร้านนี้ก็ดูสะอาดดีนะตกแต่งดูเหมือนห้องครัวเลยเหมือนโรงพยาบาลอะไรแบบนั้นนะก็เห็นผลไม้เห็นส้มเห็นมะนาวเต็มตู้ไปหมดเนี่ยผมก็นึกว่าเขาขายน้ำผลไม้แต่เขาก็มีกาแฟนะเท่าที่ดื่มไปนะวันนั้นผมสั่งอะไรผมจำไม่ได้นะแต่เท่าที่ดื่มรสชาติก็ธรรมดานะไม่ได้ดีเลิศถ้าเทียบกับร้านแรกไม่ก็ได้เท่าไหร่ก็สั่งเป็นกาแฟแหละเหมือนเท่าที่ดูเหมือนเพิ่งเปิดใหม่เลยร้านนี้จะดูสะอาดตาแล้วก็ดูใหม่มาก Thank you Yeah, we can sit anywhere else. Oh, they're dancing. Yeah, like elderly in Vietnam, they are You know how to dance? little bit. I know. Like that? Do you? No. Oh, I think upstairs they have. ขนาดร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ก็ยังหาที่นั่งลำบากเลยฮะ ก็เลยโชคดีที่มีที่ว่างอยู่ตรงหน้าตรงครัวหลังร้านนะฮะผมกับน้องฮาน่าก็นั่งคุยกันส่วนใหญ่จะคุยเรื่องเรียนนะฮะว่าระบบการศึกษาที่เวียดนามเป็นยังไงก็เท่าที่คุยมาก็คล้ายที่ไทยนะแต่ว่าต่างกันตรงที่นักศึกษาเวียดนามนักเรียนที่นี่ก็จะขยันกว่านะเนื่องจากเขาจะเรียนเยอะแต่ว่าเวลาพักนี่จะมีน้อยนะฮะส่วนใหญ่ก็คือเพื่อที่จะแข่งขันเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็บริษัทส่วนใหญ่ที่นี่ก็อยากจะจ้างเด็กที่จบมหาลัยต้นๆแล้วก็ดูคะแนนไปด้วยนะฮะอะไรแบบนั้นนะ But for doctor in Vietnam, if they finish working, they will have a job in hospital. Yeah, hospital, right? Yeah. So if learning pharmacy in Vietnam is hard, however, the chance of having job is Okay. Is that okay? Yeah. Okay. Yeah, it's okay. ร
หลังจากดื่มเสร็จน้องเขาก็อาสาพาผมส่งไปที่โรงแรมนะฮะโรงแรมไม่ได้อยู่ไกลมากจะอยู่ใกล้กันเนื่องจากทะเลสาบที่นี่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่นะเราอยู่ฝั่งตะวันออกส่วนโรงแรมผมอยู่ฝั่งตะวันตกก็ต้องขับอ้อมครึ่งทางไปก่อนที่นี่ถนนรอบๆค่อนข้างจะมีแค่2 เลนนะฮะก็คือไม่ได้กว้างใหญ่มากแต่เหมาะสำหรับที่จะขับมอเตอร์ไซค์ไปแม้แต่คนในพื้นที่บางครั้งก็หลงเช่นกันเนื่องจากมีตอกซอกซอยก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรคนก็แบบงงนะ บางครั้งก็เรียกรถแก๊ปก็หาไม่เจอเหมือนกันก็เราก็ชวนคุยกันคุยตลอดทางนะฮะน้องเขาก็คุยเก่งผมก็ชอบคุยกับคนในพื้นที่นะเพื่อที่จะสืบหาว่าคนเวียดนามเป็นความต่างจากคนไทยยังไงอะไรบ้างแล้วก็คุยเรื่องคนกินเนื้อหมานะฮะอย่างน้องเขาไม่ชอบเนื้อหมานะคนที่กินเนื้อหมาคนกินเพราะเทศกาลอะไรแบบนั้นนะแล้วก็กินเฉพาะฤดูเท่านั้นเองฮะก็น้อยลงแล้วแต่ว่าสมัยก่อนก็มีคนขายเนื้อหมาตามตลาดเยอะนะแต่สมัยนี้หายากขึ้นนะคนก็ไม่ค่อยนิยมกินกันผมเคยเดินผ่านร้านหนึ่งนะฮะนานแล้วแหละเห็นเขาขายเนื้อหมากันแล้วก็คนที่นั่งกินจะเป็นคนผู้ชายชะกันซะส่วนใหญ่คนวัยกลางคนเนี่ยส่วนไหนวัยรุ่นก็ผมไม่เห็นเลยส่วนไหนก็ผู้ใหญ่กันอายุ30-40เป็นผู้ชายหมดเลยนะนั่งอยู่ในร้านเพื่อรอกินเนื้อหมาเป็นอะไรที่ผมตลกมากผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเป็นแค่เฉพาะกลุ่มคนเท่านั้นเองสำหรับผมก็ไม่เอาอะผมก็ไม่ค่อยชอบอะจริงผมก็กินแต่เนื้อไก่อย่างเดียวนะเนื้อวัวนี่นานๆจะทีหนึ่งเนื้อหมูนี่กินบ้างไม่กินบ้างนะแต่ก็จะเน้นพวกไก่พวกต้องการโปรตีนนะครับพวกอย่างอื่นมันจะมีไขมันเยอะนะก็ไม่ค่อยชอบกินเยอะสักเท่าไหร่ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารเวียดนามอร่อยไหมผมก็มาที่นี่หลายรอบอยู่มานานแล้วนะก็เฉยๆนะฮะส่วนไหนที่นี่จะจืดนะถ้าใครอยากจะลดหุ่นลดน้ำหนักผมแนะนำมาอยู่เวียดนามสักเดือนหนึ่งรับรองผอมแน่แต่ถ้าไม่กินไอ้พวกอาหารฝรั่งหรือว่าอาหารจีนที่มันนะต้องกินอาหารเวียดนามเท่านั้นนะรับรองผอมแน่นอนเลยแล้วก็ขนมที่นี่ก็ไม่ได้หวานนะอย่าไปซื้อขนมที่มันนำเข้าจากต่างประเทศนะแบบนั้นมันหวานแน่นอนเลยแต่ว่าถ้าขนมในพื้นที่มันจะหวานน้อยอ่ะคิดว่าหวานต่ำกว่า 50% ของไทยคนอ้วนก็มีบ้างนะผมก็สังเกตเห็นแต่ไม่ได้เยอะมากเลยฮะเนื่องจากเขาอยู่ดีกินดีนะฮะอย่างผมไปเวียดนามผมก็ผอมลง3 กิโลนะเนื่องจากผมกินเฝอกับไก่จะเยอะข้าวนี่แทบไม่เคยได้กินเลยฮะข้าวเวียดนามจะแข็งไงไม่ได้แบบนุ่มเหมือนข้าวหอมมะลิที่ไทยไงผมก็ไม่ค่อยชอบกินข้าวสวยที่เวียดนามสักเท่าไหร่ถ้ากินข้าวนี่ผมจะเดินเข้าร้านพวกอาหารไทยแล้วก็พวกร้านอาหารปิ้งย่างเกาหลีเขาจะมีข้าวแบบนั้นจะอร่อยแล้วก็ข้าวแบบเหนียวสไตล์ญี่ปุ่นร้านอาหารญี่ปุ่นเลยอะแต่ว่าถ้าเป็นร้านพวกตามริมทางหรือว่าตามอาหารตามสั่งแบบนั้นก็คือจะไม่กินนะเพราะเท่าที่ผมเคยลองชิมก็ไม่อร่อยอ่ะขับไปคุยไปก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ แต่น้องเขาก็น่ารักดีนะฮะแบบแนะนำทุกอย่างเลยอธิบายทุกอย่างเลยก็รายละเอียดเยอะนะแต่ผมก็กลับถึงบ้านพรุ่งนี้ตื่นมาผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะ ทัวร์วันนี้ก็ใช้เวลาเกือบ 3-4 ชั่วโมงนะน้องเขาก็เจอน้องเขาที่โบสถ์เขาตั้งแต่ 6 โมงมาส่งถึงโรงแรมก็ประมาณ 3 ทุ่มก็โอเคน้องเขาถือว่าแม้แต่น้องเขาไม่ได้เป็นไกด์มืออาชีพนะก็ถือว่าเก่งมากเลยนะสามารถที่จะแนะนำเรื่องต่างๆให้เข้าใจได้ง่ายก็ชวนคุยไม่รู้สึกเหงาก็เข้าใจประวัติเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเวียดนามมากขึ้นแม้แต่น้องอายุแค่21 ปีนะแต่สไตล์การคุยก็ดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบสูงแล้วก็น้องก็มาอยู่ฮานอยคนเดียวด้วยพักอยู่กับเพื่อนก็ถือว่าเก่งมากเลยฮะสำหรับน้องวัยนี้หลังจากจบทัวร์แล้วก็ให้ติปให้น้องไป
ถือว่าประทับใจในการบริการเป็นไกด์ส่วนตัว เวลาส่งนี่ก็หลงนะฮะหลงทางนะฮะเนื่องจากโรงแรมผมอยู่ในซอยนะดู GPS มันแกว่งไปแกว่งมาผมก็จำไม่ได้แต่ว่าผมจะจำหน้าร้านที่มันมีไก่ทอดเกาหลีอะจำตรงนั้นได้ถ้าถึงที่นั่นผมก็จำได้ละอ๋อโรงแรมที่นี่ถึงแล้วน่าจะใช่แหละเสร็จแล้วก็ให้ติปแล้วก็อำลาน้องเขาไว้มีโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่ถ้าใครมาแนะนำเลยฮะมาใช้บริการของสมาคมไกด์ของฮานอย Yeah, for you. You have a great night, okay? Yeah, I will come to Thailand to find You sure? Maybe I will come back to Hanoi, then I will contact you again. Yeah, Yeah. see you again. I hope you will still remember me. I remember you. Okay, all right. Yeah, it's a fun tour. And, Yeah, the most handsome man. yeah, Okay. You're actually very handsome. Oh, thank you so much. Thank you so much. Yeah, Okay. to be honest, All you're right. very handsome. Yeah, you're very cute as well. Thank you. Okay, see you. Yeah, hey, You take care, okay? Okay, bye bye. Bye bye.